วันนี้ป้ายนะคะจะพามาเดินดูอาหารทะเลที่มหาชัยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้ววันนี้สาวใต้จะซื้ออะไรกลับไปบ้างนะคะแล้วนะคะค่ะหอยแครงนะคะจะพามาเดินดูอาหารทะเลที่มหาชัยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้ววันนี้สาวใต้จะซื้ออะไรกลับไปบ้างนะคะ